สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมขอชวนทุกคนมาฟังธรรมะในมุมที่ใกล้ตัวมากขึ้นคือเรื่องธรรมะกับสมองหลายคนอาจคิดว่าธรรมะเป็นเรื่องของจิตใจสมองเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่ความจริงแล้วสองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งและพระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงนี้มาก่อนวิทยาศาสตร์นับพันปีสมองกับจิตใจคนละอย่างแต่ทำงานร่วมกันตามหลักพุทธศาสนาจิตคือผู้รู้ผู้คิดผู้รับอารมณ์ส่วนสมองเป็นอวัยวะทางกายที่ทำหน้าที่รองรับการทำงานของจิตเมื่อจิตเปลี่ยนสมองก็เปลี่ยนเหมือนคนเดินป่าเดินทางเดิมซ้ำๆทางก็ชัดขึ้นนี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์เรียกว่าสมองสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้หรือที่เรียกว่า neuroplasticity พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้วันนี้เรารู้แล้วว่าจิตที่ฝึกดีไม่ได้เปลี่ยนแค่ความรู้สึกแต่เปลี่ยนโครงสร้างสมองจริงๆสติคือการฝึกสมองให้รู้ตัวการฝึกสติไม่ใช่เรื่องลึกลับคือการรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังหายใจก็รู้ว่าหายใจกำลังเดินก็รู้ว่าเดินกำลังคิดก็รู้ว่าคิดเมื่อเรามีสติบ่อยๆสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์การตัดสินใจและความอดทนจะทำงานแข็งแรงขึ้นในทางพุทธเรียกว่าสัมมาสติคือสติที่นำไปสู่ปัญญาไม่ใช่แค่รู้แต่รู้แล้วไม่หลงตามสมาธิลดความฟุ้งซ่านของสมองสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นไม่วิ่งไปตามอารมณ์ตลอดเวลาวิทยาศาสตร์พบว่าคนที่ฝึกสมาธิสม่ำเสมอสมองส่วนที่เกี่ยวกับความกลัวความเครียดจะทำงานลดลงแต่สมองส่วนที่เกี่ยวกับความสงบความเมตตาและความสุขกลับทำงานมากขึ้นนี่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งเพราะสมาธิเป็นฐานของปัญญาเมื่อใจนิ่งเราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดธรรมะไม่ใช่แค่ฟังแต่ต้องฝึกพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อแต่สอนให้ลองปฏิบัติเหมือนการออกกำลังกายฟังอย่างเดียวกล้ามเนื้อไม่ขึ้นสมองก็เช่นกันถ้าไม่ฝึกสติไม่ฝึกสมาธิสมองก็จะทำงานตามนิสัยเดิมคือคิดมากเครียดง่ายฟุ้งซ่านแต่ถ้าเราฝึกทุกวันแม้วันละ 5-10 นาทีสมองจะค่อยๆเปลี่ยนใจจะค่อยๆสงบชีวิตจะค่อยๆเบาเป้าหมายของการฝึกไม่ใช่แค่สงบแต่คืออิสระการฝึกสติและสมาธิไม่ใช่เพื่อหนีโลกแต่เพื่ออยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดเราจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์เมื่อเรารู้เท่าทันความรู้สึกเราจะไม่ถูกมันลากไปนี่คืออิสรภาพทางใจที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ดังนั้นวันนี้เราไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องเก่งแค่เริ่มจากการหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้วันละนิดแต่ทำทุกวันแล้วท่านจะเห็นเองว่าธรรมะไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิดแต่เปลี่ยนทั้งสมองทั้งชีวิตและทั้งวิธีที่เรามองโลกขอให้ทุกท่านมีสติมีสมาธิและเดินไปสู่เป้าหมายแห่งความพ้นทุกข์ตามทางของพระพุทธเจ้าด้วยความมั่นคงและอ่อนโยนต่อตนเอง